สบายดีพี่น้องสบายดีFCทุกท่านพอกันคือเก่าพี่น้องส่องน้องพายุพาน้องพายุไปเบิ่งหมอลำเรื่องพี่น้องครั้งแรกในชีวิตของเพิ่นพากันย่างพี่น้องจนสาวโวแล้วตอนนี้รถจากเอเกียวไปเลยอยู่ไปเล่นมาสเตอร์ไปเล่นมักสไลเดอร์ว่าซั่นหมอลำเรื่องกะใกล้เติบบ่ใกล้กะใกล้เติบพี่น้องพากันย่างเมื่อยเติบโอ้ยโหลดพี่น้องเอ้ยขี้ฝุ่นสังเกตขี้ฝุ่นได้นะพี่น้องเอ้ยขี้ฝุ่นโพดโพกุ้งอายุถ้าเจ้าว่าป้าต้องฟันนี่ฮะก็คือมันจะหากมาเบิ่งโอ้ยย่างมากพี่น้องเพื่อสิฮะโดดเฮามันบ่มีตาฮะฮะโดดบ่มีมองเจาะเลยอย่างเงี้ยไปพี่น้องไก่สิฮอดเลยพี่น้องสังเกตโหลดถอยด้วยฮะเบ้ยโหลดถอยด้วยนะโหลดถอยด้วยนะพระจักรสิลงเห็นเด้จ้อยโหลดวุ่นวันพี่น้องเอ้ยป้ายยังนี่กรุณาอย่างผ่อนโหลดเขาเจ้าบ่ให้ขี่ไว้อุ้ยโหลดพี่น้องเอ้ยลงมาพี่ลูกรถเขาจะสีถอยนะจนสิบวันพี่น้องคนพี่เฮ้ยมาหนังพี่ป้าคนถ้าพี่น้องคนค่อยเมื่อยมังแซ่เด้อเขาบริเคยเปิดวะก็บริยินเสียงเพลงจนบ่มีหมอกจอดแล้วเนาะสังเกตโหลดพี่น้องเอ้ยนี่จะโหลดมีแต่โหลดเลยพี่น้องเอ้ยนี่จะโหลดจักเขาจะไปงับผู้มองจอดโหลดอันนี้ก็คว้างเขาจะอยู่เนี่ยก็ยับลงไปหอดคนนั้นจับมองจอดโหลดอยู่พุ่นนะผู้บอกให้หน้าผมเรื่องทางนี้สิเขาอยู่ให้หน้าโหลดกันนะพี่น้องกำลังหอดงานย่างเขาพี่น้องใครเสียฝาไปยังเสียก็หอมเด้อย่าพาลัดขึ้นมาสไลเดอร์เลยได้นี่แล้วพี่น้องหมักคล้องหมักแนวหมักที่เมื่อไรบ้างเมื่อไรสบายดีพี่น้องป้านี่ฮักกามาต้องอยู่สิเมื่อครับประมาณไอ้นิ้วขึ้นบ่จากโน้นเลยหวังเมื่อหน้าอีกเอาออกไปอยู่หน้านี่มันก็ต้องมาได้โทษนะก็ได้มาเดี๋ยวเป็นคนยินจะโทษซ้ำมาจักโทษตะเวนก็ได้ การพี่น้องเบิ่งหมอ
ลำเรื่องโคนพี่น้องเจ้าภาพจะได้ทีโน่เป็นท่านเนาะ ป้า อาจจะมีจากทางสภาเจ้าสภาว่าทางสะท้อนผู้ต่อไทยเนาะและการเปิดทางขับชูเพื่อนโดดโม่ ป้าคนเบิ่งมาลำเรื่องพี่น้อง ขับเวลากันเนาะนี่แต่พวกไทย อ้าว ขอใจ แล้วบ่มาแล้วกันเบิ่งมาลำเรื่อง แล้วก็จะพูดว่าคนในเบียที่นี่เป็นกาไปในเบียน้องเข้าหรือฟังกันไม่ได้ใดอันควรอันบอกควรมาเป็นน้องเรา ป้าคนร้ายเต๋อพี่น้องเอ้ยคนร้ายนี่โอ้ เราเสียแค่มาเปิดเป็นอาจารย์ไปส่วนการนอกนี้และการอธิษฐานดำเนินถึงดวงวิญญาณผู้ที่เข้าใจในไปทั้งการที่เราดูแลญาติพี่น้องเราเป็นสุขคนได้พบเพื่อนกันจัดตั้งกองบุญเพื่ออุทิศถึงดวงวิญญาณของพระต้นในแก้วได้สัมผัสทุกที่ใจเราเล่าลุงคุณและญาติพี่น้องเป็นที่เราไปแล้วจะได้ฝากดวงวิญญาณมาทำเอากองบุญกองกุศลได้ดีทั้งดีอ้าวโอ้วันนี้บุญบุญเพื่อนว่าบุญปางเกียรติภาวิไลตากกว่าไล่บุญนำตัวผู้ว่าดูที่เขาเป็นเส้นรวมวิญญาณยังบ่ถึงสันฟ้าลงอยู่มาเพื่อคนเดียว ไปพี่น้องเป่าเบิ่งก่อน โอ้ย32ดวงวิญญาณอยู่นำน้ำโดนอยู่ถึงเขาหวนเจ้าอย่าเหมือนไปทางกลุ่มนั่งเป็นซุ้มนั่งเป็นซุ้มเที่ยวป่า โอ้ยแม่เอ้ยแม่กลับมาถึงบ้านเป็นแฟนขอให้เพิ่งนั่ง